Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. UPS เก็บไฟไม่ได้สำรองไฟไม่ได้อย่าทิ้งเปลี่ยนแบตเองได้มาดูกันครับเพื่อนๆ UPS เก็บไฟไม่อยู่สำรองไฟไม่ได้นะครับอย่างรูปนี้สำรองไฟไม่อยู่ผมก็ถอดไว้นานนะครับวันนี้มีโอกาสซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนนะครับมาดูกันนะสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมยังมาเป็นช่างจำเป็นอีกแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาซ่อมไดชาร์จทุกลิตรนะครับถามว่ารู้ได้อย่างไรว่าไดชาร์จเสียนะครับเราทดสอบโดยการปิดเครื่องและเปิดขั้วแบตออกนะครับหากเครื่องดับแสดงว่าไดชาร์จเสียนะครับ